จิ้ววิวถนนจ้ะพี่น้องงามงามเนาะว่าได้วิวงามงามดูทีเดียวลูกนี่จ้ะพี่น้องงามคักเนาะหาดบอนไม้เลยนี่จ้ะโบเมนบอนเก่าที่ออนเคยไปเนาะบอนไม้อีกมาอีกบอนหาดโอ้ยคืนแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะคืนพอดะทะเลทำกันจ้ะพี่น้องอันนั้นก็คนเพิ่นมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวหลายได้จ้ะพี่น้องเลยเที่ยวหลายคักโอ้เที่ยวเนาะงามคืนแห้งเลยอ่อนอาจจะบ่ได้เบาหลายเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเบาไปพี่น้องก็สิบ่ได้ยินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมาจับมาเที่ยวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวทะเลอีกแล้วจ้าเราคืนแห้งค่ะจ้ะพี่น้องงามนะทะเลจังหวัดระยองนะคะงามได้จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ออนกับฝากพี่ฝากน้องไว้เที่ยงสำนีเด้อจ้ะพี่น้องเอาฝากก็สวยมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนี่จ้ะงามค่ะไปแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่ให้เบิ่งโอ้คนน่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย